สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการอ่านออกเสียงต่อนะคะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะจะเป็นตอนที่3กับตอนที่4นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยเรื่องการอ่านออกเสียงนะคะการอ่านต่อไปจะเป็นการอ่านบทร้อยกลองนะคะว่าเราจะอ่านออกเสียงยังไงนะคะเขาบอกว่าแนวทางการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองเนี่ยนะคะ1เราต้องศึกษาฉันทลักษณ์เพื่อการเว้นวรรคที่ถูกต้องนะคะฉันทลักษณ์มีตัวเชื่อมตรงไหนแล้วมันมีกี่คำถ้ามีจำนวนคำเท่านี้เราต้องแบ่งช่วงของคำช่วงของวรรคยังไงนะคะต่อไปการใช้ลีลาของเสียงเช่นการเอื้อนเสียงหลบเสียงนะคะเราจะขึ้นเสียงต่ำเมื่อไรเสียงสูงเมื่อไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปการสื่ออารมณ์ต่างๆนะคะให้ถูกต้องตามเจตนาของกวีนะคือกวีก็คือผู้แต่งนะคะก็คือมีอารมณ์อะไรบ้างเศร้าโกรธร่าเริงแจ่มใสอะไรว่าไปก็คือเราต้องดูเนื้อหาว่าเนื้อหาเนี่ยเขาต้องการให้เราอ่านแบบไหนนะคะต่อไปอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะเช่นออกเสียงรอเรือรอลิงคำควบกล้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะต่อไปรู้จักอ่านรวมคำเพื่อให้ตรงฉันทลักษณ์รวมคำหรือรวบคำก็คืออย่างนี้ลูกเช่นฉันทลักษณ์นั้นเขาบอกว่าให้มีพยัญชนะอักษรลงท้ายด้วยตัวสระอาเนี่ยแล้วก็มันต้องเป็นอ่านจากที่เป็นขวาอาจจะเป็นข้อวาหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างนะคะเดี๋ยวถ้ามันเจอกรณีนี้จริงๆครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะมันจะเป็นการรวบคำเพื่อให้มันตรงกับฉันทลักษณ์ที่เขาบังคับไว้นะคะบางครั้งเราก็มันดูเหมือนเราอ่านแล้วมันขัดเหมือนมันจะไม่ถูกเงี้ยก็เป็นมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะแต่ว่ามันมีจริงๆนะคะในบทกลอนนะคะเดี๋ยวถ้าเจอครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะในกรณีนี้นะคะสุดท้ายการมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะเวลาเราอ่านบทกลอนหรือว่าทำนองสนออะไรก็ตามนะคะหลังตรงนะคะต้องนั่งหลังตรงนะคะแล้วก็เปล่งเสียงออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำนะคะให้มันชัดเจนนะคะไม่พูดออกมาแค่กึ่งเสียงหรืออะไรก็ตามให้ออกมาเต็มที่นะคะให้ออกเสียงได้ชัดเจนนะคะถูกต้องนะมาดูค่ะกลอนนะคะกลอนประเภทแรกเป็นกลอนสุภาพนะคะกลอนสุภาพจะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่องขอโทษนะคะถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษฐาเห็นไหมคะเป็นการยังไงคะเว้นวรรคเห็นไหมคะเห็นขีดเล็กๆไหมเล็กๆอย่างนี้ก็คือเป็นการเว้นวรรคให้เราหยุดหายใจแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเราค่อยไปพูดถึงบรรทัดต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้มาดูเรื่องเห็นไหมคะเรื่องกับเบื้องเห็นไหมคะมันสัมผัสกันอะไรอีกถาสระอาลงท้ายกับคำว่าพานะคะที่ต่อบทกันเห็นไหมคะสระอากับสระอามันต่อบทกันใช่ไหมคะอันนี้นักเรียนต้องรู้แล้วนะคะว่าตัวอย่างนี้มีทั้งหมดกี่บทนักเรียนต้องตอบได้แล้วนะคะแล้วสีชมพูที่เขาครอบอยู่คืออะไรเขาบอกว่าให้เป็นเสียงสูงก็คือเวลาเราท่องทำนองสนอไอ้สีชมพูนี้ก็คือวรรคนี้เราต้องทำไมคะออกเสียงสูงนะคะแบบเต็มเสียงไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะทีนี้ต่อไปเป็นกลบทละครเมื่อกี้กลสุภาพใช่ไหมคะกลบทละครจะขึ้นด้วยบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปสังเกตถ้าขึ้นต้นด้วยประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลบทละครนะคะก็จะเหมือนกันมีการเว้น เว้นคำเว้นวรรคเหมือนกันเห็นไหมคะเว้นเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าคำท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวาจะต้องเอื้อนเสียงให้สูงเป็นพิเศษนะคะดังนั้นคำท้ายวรรคก็คืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกคำท้ายวรรคคำที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะถ้าตัวไหนที่เป็นใช้เสียงจัตวาเขาบอกว่าให้ออกเสียงสูง
นะคะกว่าปกตินะคะเขาบอกไว้ต่อไปเป็นประเภทที่3กรเสภากรเสภาที่มีกลับนะคะถ้าใครดูหนังเรื่องจักรวงช่อง7เห็นไหมคะช่องหลายสีนะคะช่องมากสีจะมีการเหมือนมีเสียงเคาะแล้วก็ทำไมคะเคาะกลับใช่ไหมคะเสียงไม้แกรกแกรกใช่ไหมคะอย่างนั้นล่ะค่ะเขาเรียกว่ากรเสภานะคะเป็นเอกลักษณ์ของกรเสภานะคะอันชาติใดไร้สารติสุขสงบเห็นไหมคะคำท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวาต้องเอื้อนเสียงให้สูงเป็นพิเศษอันนี้ก็เช่นกันนะคะอันนี้ อันนี้ต้องให้นักเรียนไปโจทย์แล้วก็บันทึกเอาเองนะคะลักษณะของกรประเภทต่างๆนะต่อไปเป็นเรื่องอันนี้เป็นตอนที่ตอนที่4แล้วนะคะตอนที่4เพราะว่าตอนที่3เป็นเรื่องของกลอนต่อไปตอนที่4เป็นเรื่องของโครงนะคะมาดูโครง4สุภาพนะคะปลาร้าพันห่อด้วยใบคาเห็นไหมคะใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้งเห็นไหมออกเสียงคำควบกล้ำนะคะเขาบอกว่าคละคลุ้งเห็นไหมเห็นครูออกไหมเขาบอกให้ใช้เสียงต่ำมานะคะเขาบอกว่าวรรคหลังของบาทที่2ให้เป็นเอื้อนเสียงต่ำนี่ค่ะนะคะเขาบอกว่าวรรคหลังนะคะต่อไปคำท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวาต้องเอื้อนเสียงสูงเป็นพิเศษแสดงว่าเป็นเกือบทุกกรเลยใช่ไหมคะทุกกรทุกบทเลยก็คือต้องให้เมื่อออกเสียงเป็นเป็นเสียงจัตวาต้องออกเป็นเสียงเอื้อนสูงนะคะอันนี้คือตัวอย่างของโครง4สุภาพนะคะต่อไปเป็นเรื่องกาบนะคะมีกลอนโครงกาบมาดูกาบยานี11บอกแล้วกาบยานี11แสดงว่ามีกี่คำ11คำเรามาดูว่าจริงไหมนะคะยาด่วนคันไลแล่นกี่คำแล้วคะยาด่วนคันไลแล่น5นะคะออกเสียง5นะคะกรกรีดแหวนบลางกวนกรกรีดแหวนบ่อรางควร6เห็นไหมคะเมื่อกี้อ่านว่าบอรางควรนะคะเป็น5ข้างหน้า5ข้างหลัง6เป็น11เห็นไหมคะดังนั้นก็เลยเรียกว่ากาบยานี11นะคะทีนี้ในกรอบสีชมพูเขาก็บอกว่าให้ออกส่วนใหญ่ออกเป็นเสียงสูงนะคะแล้วก็มีการใช้ขีดเล็กๆเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรคะให้เราหยุดหายใจแป๊บหนึ่งในการเว้นนะคะเว้นวรรคในในวรรคเดียวกันนะคะเว้นคำนะคะช่วงให้หายใจนะคะแต่เวลาเขียนจริงๆเราไม่ต้องเขียนขีดให้เห็นอย่างนี้นะคะอันนี้บ่งบอกถึงการออกเสียงนะคะว่าเราควรจะออกเสียงยังไงนะคะต่อค่ะแบบที่2ค่ะกาบฉบัง16เมื่อกี้บอกว่า11ก็มี11คำถ้า16ก็คือ16คำนะคะลักษณะพิเศษของกาบฉบัง16ก็คือมีอยู่3วรรคเห็นไหมคะที่ครูเคยสอนก็คือ3วรรคแล้ววรรคที่หายก็คือวรรคอะไรคะวรรครองใช่ไหมมันจะเป็นวรรคแรกวรรคสดับวรรคที่2วรรครับวรรครองหายค่ะแล้วมาเป็นวรรคส่งเลยโอเคไหมนะคะเขาเรียกว่ากาบฉบัง16นะคะให้นักเรียนไปศึกษาดูนะคะในหนังสือก็มีนะคะต่อค่ะเป็นการสรุปค่ะดังนั้นบทการเอาเสียงบทร้อยกรองนะคะมีแบบกลอนแบบกาบแบบโครงใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูสรุปในการอ่านออกเสียงทั้งหมดเลยที่ครูสอนมานะคะมาดูเขาบอกว่าการอ่านออกเสียงแบ่งออกเป็นบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองเห็นไหมคะร้อยแก้วคืออะไรอ่านนะคะเป็นแนวทางในการอ่านมีการจับใจความไม่ครบถ้วนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟังมีบุคลิกภาพที่ดีเวลาออกไปหน้าชั้นหรือว่านั่งอ่านนะคะการอ่านแบบออกเสียงบทร้อยกรองเป็นไงการศึกษาฉันทลักษณ์ให้ดีก่อนนะคะลงเสียงยังไงเอื้อนเสียงยังไงมี
มีรสในวรรณคดียังไงใช่ไหมคะแล้วเราถึงจะออกเสียงนั้นอย่างนี้เป็นต้นทีนี้มาดูด้านสีชมพูบ้างความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการอ่านนะคะมีอ่านได้กับอ่านเป็นอ่านได้คืออ่านเฉยๆอะลูกอ่านแล้วก็แปลความหมายเฉยๆนะคะยังไม่ลึกซึ้งแต่ถ้าอ่านเป็นคืออะไรจับใจความได้ตีความได้ประเมินค่าได้แล้วแถมยังเอาไปปฏิบัติได้อย่างนี้เขาเรียกว่าคนอ่านเป็นค่ะนะคะต่อค่ะอ่านในใจอ่านในใจก็รู้แล้วก็คือเรามองไปคร่าวๆปึ๊บแล้วเราอ่านในใจสังเกตว่าการอ่านในใจจะอ่านได้เร็วกว่าการอ่านออกเสียงเพราะการอ่านออกเสียงกว่าเราจะเปล่งเสียงออกมาใช่ไหมคะกว่าเราจะพูดชัดถ้อยชัดคำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะคะแต่ว่ากว่าจะทำความเข้าใจหรือจะอ่านให้ผู้ฟังได้รับรู้ดังนั้นมันมีรายละเอียดเยอะกว่าการอ่านในใจที่เราจะรู้ด้วยตัวเราเองนะคะอย่างนี้เป็นต้นให้นักเรียนนะคะไปสรุปมานะคะเรื่องการอ่านออกเสียงนะคะทั้งหมด4ตอนใช่ไหมคะระดับของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะพร้อมทั้งถ้ามีใบงานที่คุณครูสั่งไว้กรุณาส่งใบงานให้คุณครูด้วยนะคะขอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ